ก็สวัสดีครับอาจารย์ A นะครับ PMI Academy Pro นะครับในช่องอาจารย์ A Channel นะครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าไอตัว PMBOK 7 Edition เนี่ยมันประกอบไปด้วยเนื้อหาอะไรบ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าในตัว Edition 7 เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย2เนื้อหาหลักๆนะครับคือถ้าดูก็คือมันจะมี PMBOK Guide นะครับ7 Edition และมันก็จะมี The Standard for the Project Management นะครับก็คือเป็นมาตรฐานของ Project Management นะครับซึ่งเนื้อหาของตัว PMBOK Edition 7 เนี่ย Table of Content เนี่ยสารพันของมันเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย Standard นะครับของ Project Management ซึ่งมันจะประกอบด้วย3หัวข้อหลักนะครับก็คือจะแนะนำเขาเรียก Introduction ของ Standard Project Management 2 ก็คือระบบนะครับ A System for Value Delivery เราจะมาดูซิว่าเวลาเราจะส่งมอบเนี่ยให้มันมีคุณค่าเนี่ยมันมีระบบอะไรบ้างแล้วอันสุดท้ายนะครับสำหรับ The Standard for Project Management นี่ก็คือ Project Management Principle นั่นเองนะครับว่าดูหลักการพื้นฐานเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะครับดังนั้นไอตัว PMBOK Edition 7 ก็จะประกอบด้วย2ส่วนไอตัวล่างเนี่ยนะครับก็คือเป็นไกด์สำหรับ Project Management Body of Knowledge หรือเขาเรียกว่า PMBOK นะครับอันนี้ก็จะมีอยู่4หัวข้อหลักๆนะครับก็คือจะเป็นหัวข้อในเรื่องของ Introduction Project Performance Domain นะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ Tailoring ก็คือว่าจาก Project Performance Domain เนี่ยเราก็จะมาคัดสรรนะครับว่าจะเลือกให้เหมาะกับโครงการยังไงแล้วตัวหัวข้อสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของรูปแบบโมเดลวิธีการ Method หรือ Artifact ก็คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูก่อนนะครับตัว Revision 6 ไป 7ทำไมมันถึงเกิดเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งตัว Revision 6 หรือ 7 เนี่ยเราสามารถหาได้ใน Digital Content Platform นะฮะใน PMI ORG นะครับ Project Management Institute นะครับสามารถเข้าฟรีๆได้เลยนะครับแต่ต้องเป็นสมาชิกนะครับเรามาดูนะครับใน PMBOK 6 Edition แน่นอนว่ามันจะเป็นลักษณะของไกด์นะ PMBOK of Knowledge เห็นไหมครับมันก็จะมีแนะนำในเรื่องของตัว Project Environment หน้าที่ของ Project Manager คืออะไรแล้วก็จะมี Knowledge Area ทั้ง10 Knowledge Area นะครับตั้งแต่ Integrate Scope Schedule Cost Quality Resource Communication Risk Procurement จนถึง Stakeholder นะครับแล้วมันก็จะเป็นลักษณะของ The Standard for Project Management เป็น Process Group นะครับมันก็จะเป็น Initiating Planning Executing Monitoring and Controlling Closing นะครับซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็จะเป็นหัวข้อหลักนะครับถ้าคนสอบในตัว Edition 6 เนี่ยเขาจะรู้ว่าเราต้องจำทั้งหมดเนี่ย49 Process นะครับแต่พอ Edition 6 เนี่ยพอเป็น Edition 7 เนี่ยมันจะแตกต่างออกไปแล้วนะครับก็จะกลายเป็น The Standard Project Management นะครับก็จะมี3หัวข้อที่แนะนำไปเมื่อกี้นะครับ Introduction System Value Delivery นะครับ Project Management Principle เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย Stewardship Team Stakeholder Value System Thinking Leadership Tailoring Quality Complexity ความซับซ้อนนะ Risk แล้วก็การปรับตัวเขาเรียก Adaptability และ Resiliency นะครับแล้วก็ Change เห็นไหม Standard มันจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับแล้วก็ไกด์ไลน์เนี่ยไอตัวไกด์ไลน์ของตัว PMBOK 7 เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นระบุของ Project Performance และ Domain เป็น Stakeholder Team Development Approach and Life Cycle Planning Project Work Delivery Measurement Uncertainty นะแล้วก็ Tailoring แล้วก็ Model Method and Artifact นะครับแล้วก็ Appendix ต่างๆซึ่งไอ2ตัวทั้งไกด์6แล้วก็ไกด์7เนี่ยนะครับมันก็อยู่ในแพลตฟอร์มว่า PMI Standard Digital Content Platform นะครับอันนี้สามารถหาดูได้อันนี้คือหลักเลยนะครับแต่ในหัวข้อนี้ของอาจารย์เนี่ยจะพยายามจะนำเสนอในเรื่องของ PMBOK Guide ใน Edition 7 นะในแง่มุมของ Standard for Project Management แล้วก็ไกด์สำหรับ Project Management Body of Knowledge ด้วยนะครับงั้นเรามาดูกันก่อนเลยนะครับจากหัวข้อที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะเน้นในเรื่องของ The Standard of Project Management ดีกว่านะครับซึ่งถ้าเรา break down ออกมานะครับมันก็จะประกอบด้วย3 section ด้วยกันนะครับ section 1เขาเรียกว่า introduction มันก็จะบอกว่าจุดประสงค์ของ Standard Project Management คืออะไรคือ T term และก็ concept ของมันนะครับส่วนใน section ที่2เนี่ยก็คือเป็น System for Value Delivery นะครับในหัวข้อนี้ก็จะประกอบไปด้วย5หัวข้อหลักๆนะครับเช่น 1. Create Value ก็จะบอกด้วย Value Delivery Component มีอะไรบ้างมีข้อมูลในการ Flow นะ Information Flow คืออะไรนะครับในหัวข้อที่2ก็คือจะเป็น Organizational Governance System ระบบการกำกับดูแลในองค์กรนะครับจะมีระบบอะไรบ้างหัวข้อที่3ก็คือเขาเรียกว่า Function Associate with Project ก็คือว่าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการมีอะไรบ้างนะครับมันก็จะประกอบไปด้วย8หัวข้อย่อยนะครับหัวข้อที่1นะครับก็คือว่าเขาเรียกว่า Provide Oversight and Coordinate ก็คือเราลองมองล่วงหน้าแล้วก็การประสานงานมีอะไรบ้างในโปรเจกต์2ก็คือจะนำเสนอในเรื่องของวัตถุประสงค์และการฟีดแบ็ก
นะครับในหัวข้อที่ 3 ก็จะเป็นลักษณะ facilitate and support คืออำนวยความสะดวกแล้วก็สนับสนุนเกี่ยวข้องกับโครงการยังไงนะครับในหัวข้อที่ 4 ก็คือจะเป็นตัว perform work คือการทำงานออกมาแล้วก็การที่จะเราสามารถที่เสียสละเขาเรียกว่า contribute insight ลึกๆมันมีอะไรบ้างในการทำงานนะครับหัวข้อที่ 5 คือ apply expertise ก็คือเราก็ apply ความเชี่ยวชาญเข้าไปในโครงการนะครับหัวข้อที่ 6 ก็จะเป็นการ provide ในแง่มุมของ business ทิศทางของธุรกิจแล้วก็อะไรคือ insight คือส่วนลึกเนี่ยเพื่อ apply กับโปรเจกต์นะครับหัวข้อที่ 7 ก็คือจะ provide resource and direction เราก็ต้องมีการในโครงการเนี่ยเราก็ต้อง provide resource เพื่อให้โครงการเนี่ยสำเร็จได้ว่าทิศทางเป็นยังไงในการจัดหา resource นะครับส่วนหัวข้อสุดท้ายก็คือการ maintain governance ก็คือเราก็ต้องพยายามที่จะรักษาการกำกับดูแลในโครงการนะครับก็เป็นลักษณะของหัวข้อที่3นะ function associated with projects นะครับหัวข้อที่4นะครับก็คือ the project environment นะครับเราก็เข้าใจกันอยู่แล้วในโปรเจกต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี internal environment นะครับแล้วก็ external environment นะครับเนี่ยแต่สมัยก่อนอาจจะเป็น organization process asset เคยได้ยินไหมครับแล้วก็จะเป็น enterprise environmental factor นะครับก็จะอยู่ในหัวข้อนี้นะครับส่วนหัวข้อที่5นะครับสุดท้ายสำหรับตัวระบบในการ value delivery นะครับก็คือเรียกว่า product management consideration คือการพิจารณาว่าเราจะเอา product เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งมันก็มีหัวข้อเดียวนะครับในเรื่องของ product management consideration ว่าเป็นยังไงนะครับส่วนเซกชันที่3นะครับก็คือเป็นหัวข้อหลักๆเลยนะครับเขาเรียกว่า Project Management Principle นะครับก็จะมีทั้งหมด12 Principle กันด้วยกันนะครับอันที่1ก็คือ be a diligent respectful และก็ caring steward นะครับก็จะเป็นลักษณะของความเคารพนะครับการที่เราจะแก้ไขปัญหายังไงเนี่ยเราจะต้องมีการดูแลกันยังไงนะฮะเหมือนสจ๊วตเนี่ยในเครื่องบินอะไรเงี้ยนะครับอันที่2นะครับก็คือการ create a collaborative project and team environment นะครับก็คือว่าเราต้องสร้างบรรยากาศให้สมัครสมานสามัคคีร่วมไม้ร่วมมือกันทำงานในโครงการนะฮะเพื่อที่จะรู้ว่าบรรยากาศทีมเนี่ยเราทำงานร่วมกันนะครับส่วน principle ที่3เขาเรียก effectively engage with stakeholder ก็คือว่าเราจะต้องให้ stakeholder หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในโครงการเนี่ยมีส่วนร่วมอย่างมีประสิทธิภาพทำยังไง Principle ที่ 4 คือ Focus on Value เราเน้นเวลาเราจะ deliver โครงการเนี่ยเราเน้นที่ value คุณค่าของโครงการ Principle ที่ 5 ก็คือเราต้อง recognize คือจดจำมีการประเมินให้คุณค่าแล้วก็ตอบสนองนะครับในการที่ระบบในการ interaction กันเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับหลายๆระบบดังนั้นเราจะมีการ interact ปฏิสัมพันธ์กันยังไงนะครับ Principle ที่ 6 นะครับก็คือการ demonstrate leadership behavior เราต้องแสดงความเป็นผู้นำนะฮะ behavior มันมีหลายประเภทแบบดูกันนะครับ Principle ที่ 7นะครับก็คือการ tailor based on context ก็คือว่าเราก็ต้องเรียก tailor ก็คือการเย็บปักถักร้อยนะช่างตัดเสื้อเราก็ต้องรวบรวมนะฮะตามบริบทของโครงการเนี่ยเราจะใช้อันไหนมาบ้างนะครับเราก็จะมีวิธีการนะครับอันที่ 8 ก็คือ build quality เพื่อที่จะ into process and deliverable นะครับคือเราต้องสร้างคุณภาพเข้าไปใน process แล้วก็ผลงานที่เรากำลังจะ deliver ไปนะครับสำคัญนะครับคุณภาพอันที่9นะครับก็คือ navigate complexity เราก็ต้องดูสำรวจดูว่ามันมีความซับซ้อนขนาดไหนหัวข้อที่10ก็คือ optimize risk response นะครับเราก็ต้องมีการตอบสนองเรื่องความเสี่ยงอย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าเรา response เวอร์เกินไปนะต้องให้เหมาะสมนะเพราะมันมีปัจจัยเรื่องเวลาแล้วก็คอสเข้าไปอยู่ด้วยนะครับ principle ที่11ก็คือ embrace adaptability and resiliency ก็คือว่าเราจะต้องห้อมล้อมก็คือเราต้องมีการปรับตัวนะครับแล้วก็ต้องมีการยืดหยุ่นนะครับอันนี้สำคัญและใน principle ที่12นะครับก็คือว่า enable change to achieve the envision future state นะครับเราก็ต้องพยายามที่แน่นอนในโลกปัจจุบันมันมีการที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเราสามารถต้องเปลี่ยนแปลงได้นะครับเราต้อง achieve เพื่อปรับตัวให้เข้ากับวิสัยทัศน์ในอนาคตนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว table of constraint ของ the standard project management นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้อาจารย์เอก็จบไปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดนะครับก็จะมีคลิปที่น่าสนใจต่อไปนะครับก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืม Subscribe นะครับอาจารย์ A Channel นะครับอย่าลืมติดตามนะครับด้านจะได้เข้าใจในเรื่องของ PM Box Edition 7 แบบท่องแท้นะครับและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสอบได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ